ดีค่ะวันนี้จะมาสอนการทำคลื่นในโปรแกรม TD Max นะคะ ก่อนอื่นก็กดมาที่โปรแกรมนะคะ วันนี้เราจะสร้างคลื่นในแพลนนะคะ เริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็จะลากแพลนแล้วมาปรับความยาวเป็น500ความกว้างก็500แล้วมาปรับค่าความยาวของเซกเมนต์ตรงนี้เป็น30ความกว้างก็เป็น30จากนั้นไปที่ Modify คลิกที่ Modify List แล้วคลิกเลือกคำว่า Noiseปรับค่าตรงนี้ให้เป็น 3.7 ค่ะส่วนค่าตรงนี้มันจะเป็นค่าความหยัดนะคะปรับค่า x ให้เป็น57 y ปรับเป็น3ส่วน z ปรับเป็น9ค่ะกำหนด Animation เป็นการกำหนดแพลนให้เป็นคลื่นนะคะส่วนตรงนี้ค่ะจากนั้นเราก็ไปที่ Time ปรับค่าให้เป็น300แล้วกดโอเคค่ะจากนั้นกดที่ Auto Key แล้วเลื่อนเฟรมตรงนี้ให้สุดถึง300ค่ะแล้วปรับค่าตรงนี้ให้เป็น300แล้วส่วนด้านบนให้เป็น 0.1 แล้วติ๊กตรงที่คำว่า Animate Noise จากนั้นไปที่ Modify List และกดคลิกที่ Merge Smooth ค่ะปรับค่าให้เป็น2แล้วเลื่อนMerge Smooth ตรงนี้ให้มาอยู่ใต้คำว่า Noise จะเห็นได้ว่าคลื่นจะมีความชัดเจนมากขึ้นค่ะลองกด Play ดูนะคะเราก็จะดึงคลื่นขึ้นมาค่ะแล้วกดเล่นใหม่อีกครั้งเท่านี้เราก็จะได้คลื่นแบบง่ายๆแล้วนะคะขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ